งมดแดงครับมีแต่หล่มฝนโมแห้งฟ้าห้องหล่มแห้งลายรถมดแดงทำรังอยู่เงาอย่าง อยู่ถึงกุกอย่างบ่มีอยู่เงาอย่างหางมดแดงนั่นไข่บ่นี่ฝนห่วยก็งามเยอะยาทื่อน้ำฝนละสดชื่นเมืองข้างหลังเนาะก็น้ำอย่างนะยังบุกไว้ห้อยคอกงูหางขายวัวก็ขาดทุนไม่มีเงินซื้อมาเลี้ยงไม่ล้างมาแล้วคอกวัวกายนี้อยู่ต้นนี้นี่เฮ็ดหางอยู่แถวนี้แล้วปีกายต้นยางหากระกีดยางตรงมีดบกค่อยอ้อยางเนาะเฮ้เฮ้เฮ้
ทั่วก็หาก็ได้กินฟักนึงฮะโอ้ผักคะในคักแท่นี้เก่งหน่อไม้ได้เนาะเดี๋ยวหน่อไม้ป่งแหนงสิมาอยู่เป็นดอกแล้วก็ล้นมาโถมันคือโบติดมะวะ บัดชิลิมปุผัดอันนั้นแถบมาคือว่าแล้วเอาบริเวณซื้อผัดเนาะเอาผัดมาโต้มีอยู่ได้เม็ดมันเสื่องไว้อยู่ในไตซาดทับไว้ยันมันปิวบัดอันผลเพิ่มมาคักๆคือปุใหญ่โลโหนี่มาโทฟักเหงาเนี่ยปุมาโทปีก็มีมาโทปีก็สิปุมาโทปีสิฝังอยู่ในหันอันนี้ข้างอันก่อไม้ถ่ายบรรยากาศโลดทิ้งเอาคลิปนี้ก็ตอนนี้แหละถ่ายมีแล้วถ่ายซ้ำไปซ้ำมาคนเบิ้งกับบ่ยังมีโอ้ยฝากกดติดตามให้เด้อไผเบิ้งก็ได้